อีกอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วยผู้เรียนในการเขียนก็คือการทำ outlining ค่ะ มาดูกันนะคะว่า outlining คืออะไร และมีวิธีทำและนำไปใช้อย่างไรค่ะ outline หรือเคล้าโครงร่างเรื่องคืออะไร outline คือเครื่องมือที่อยู่ในกระบวนการการเขียนที่ผู้เรียนมักมีความคุ้นเคยกันอยู่บ้างแล้ว เครื่องมือนี้ช่วยจัดการกับโครงสร้างของความคิดโดยนำมาจัดเรียงลำดับตามเหตุผลเชิงตรรกะoutline จะประกอบไปด้วยใจความหลักใจความรองและรายละเอียดสนับสนุนใจความหลักและใจความรองนั้นoutline เป็นเครื่องมือที่ช่วยผู้เขียนเชื่อมและปรับแต่งข้อมูลที่ได้มาเพื่อนำมาใช้สนับสนุนใจความหลักของงานเขียนหรือข้อกล่าวอ้างในงานวิจัยoutline ช่วยผู้เขียนให้มีพื้นที่ว่างในการจินตนาการเพราะไม่มีกรอบกำหนดตายตัวของการเขียนกำกับด้วยประโยคที่สมบูรณ์และoutline ช่วยให้เห็นภาพโดยรวมของแต่ละย่อหน้าว่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้างตั้งแต่ต้นจนจบค่ะและoutlineเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากที่ช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความคิดและพัฒนาต่อยอดความคิดนั้นอย่างสร้างสรรค์ค่ะวิธีการเขียนเข้าโครงร่างเรื่องหรือ outline ทำกันได้อย่างไรหรือคะเรามักจะเริ่มต้นจากการค้นหามุมมองความคิดที่แตกต่างหรือช่องว่างที่คนมักจะมองข้ามไปมาเขียนค่ะแล้วจึงมาวางแผนตั้งวัตถุประสงค์ในการเขียนถามตัวเองว่าใครจะเป็นผู้อ่านของเราและเราจะใช้รูปแบบใดในการเขียนและเริ่มเขียนโดยใช้คำหลักค่ะหรือคีย์เวิร์ดและวลีสั้นๆเพื่อสร้างหัวข้อใจความหลักหัวข้อใจความรองและหัวข้อรายละเอียดที่ต้องการจะกล่าวถึงสิ่งที่สำคัญควรจำไว้เสมอว่าการเพิ่มเติมความคิดในการเขียนของหัวข้อแต่ละหัวข้อนั้นต้องมีจุดประสงค์เพียงเพื่อสนับสนุนใจความหลักเท่านั้นห้ามออกนอกประเด็นนะคะทุกประเด็นของความคิดต้องมีบรรทัดของตัวเองและในแต่ละบรรทัดต้องมีการย่อหน้าและมีการกำหนดทุกย่อหน้าด้วยตัวเลขหรือตัวอักษรที่บอกถึงสัมพันธภาพของแต่ละหัวข้อซึ่งมีระหว่างกันและหัวข้อทุกหัวข้อทุกประเด็นความคิดในเข้าโครงร่างเรื่องนี้ต้องมีอย่างน้อย2หัวข้อขึ้นไปค่ะที่ผู้เรียนจะต้องเขียนหรือกล่าวถึงประโยชน์ของการทำoutlineคืออะไรข้อ 1. ช่วยผู้เรียนให้เขียนได้เร็วขึ้นชัดเจนขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยข้อ 2. ช่วยวางโครงสร้างและจัดการกับประเด็นความคิดในแต่ละหัวข้อให้มีความสอดคล้องต่อเนื่องกันข้อ 3. ช่วยให้ผู้เรียนจัดลำดับความคิดของเนื้อเรื่องทั้งหมดได้ง่ายขึ้นข้อ 4. ทุกหัวข้อใจความหลักต้องมีความสัมพันธ์กับแกนกลางของเรื่องทั้งนี้เพื่อให้ทุกประเด็นความคิดยังรักษาความเป็นเอกภาพของเนื้อเรื่องทั้งหมดข้อ 5. outline ช่วยตัดความคิดที่ไม่สอดคล้องกับเข้าโครงร่างเรื่องทั้งหมดออกไปเก็บไว้แต่ใจความหลักใจความรองและรายละเอียดที่สนับสนุนมีความสัมพันธ์กันเท่านั้นและ outline ยังช่วยผู้เรียนในการเขียนสรุปความได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะมาดูตัวอย่างการเขียน outline กันค่ะ outline อาจจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะขึ้นต้นด้วยประเด็นใจความหลักอันแรกซึ่งมักจะนิยมใช้เลขโรมันเป็นการเริ่มต้นเลข1แบบนี้นะคะและก่อนที่จะมีประเด็นความคิดหลักอันที่2เราสามารถทำใจความรองที่สนับสนุนใจความหลักแรกโดยใส่เป็นหัวข้อ A และ B ด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะส่วนประเด็นใจความหลักอันที่2ของเขาโครงร่างเรื่องเราจะเขียนนำหัวข้อด้วยเลขโรมัน2แบบนี้นะคะเราสามารถทำใจความรองต่อมาเพื่อสนับสนุนใจความหลักอันที่2โดยกำหนดหัวข้อ A และ B ตัวพิมพ์ใหญ่ให้กับข้อมูลสนับสนุนใจความหลักอันที่2ได้เช่นกันค่ะส่วนข้อมูลใจความรองที่สนับสนุนใจความหลักยังสามารถมีรายละเอียดย่อยนะคะมาสนับสนุนตัวเองต่อไปได้อีกผู้เรียนควรมีอย่างน้อย2หัวข้อดังตัวอย่างเช่นกัน
ซึ่งคราวนี้เราจะกำหนดเป็นตัวเลข 1 และ 2 นำหน้าหัวข้อย่อยที่สนับสนุนใจความรองที่ 2 ดังภาพค่ะ และหัวข้อย่อยที่สนับสนุนใจความรองที่ 2 ข้อ 1 และข้อ 2 อาจยังมีรายละเอียดย่อยมาสนับสนุนเพิ่มเติมอีกรายละเอียดย่อยที่ใช้อธิบายหรือสนับสนุนรายละเอียดหัวข้อย่อย 2 เราอาจจะกำหนดเป็นหัวข้อ A และ B แต่คราวนี้เราใช้เป็นตัวพิมพ์เล็กดังภาพค่ะทุกครั้งที่มีการขึ้นประเด็นความคิดใหม่จะเป็นประเด็นหลักประเด็นรองประเด็นย่อยหรือรายละเอียดสนับสนุนประเด็นย่อยก็ตามผู้เรียนต้องอย่าลืมย่อหน้าเพื่อจัดให้ทุกหัวข้อมีบรรทัดของตัวเองและมีตัวเลขหรือตัวอักษรช่วยกำหนดความสัมพันธ์ของประเด็นเข้าโครงเรื่องทั้งหมดด้วยค่ะผู้เรียนสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำเข้าโครงร่างเรื่องใน Suggested Reading List on Outlining ของหน้านี้ค่ะลองหาข้อมูลจากเว็บไซต์ที่น่าสนใจเหล่านี้และหารูปแบบการทำเอาท์ไลน์ที่เหมาะกับรูปแบบการเรียนรู้ของผู้เรียนเองและเป็นประโยชน์สำหรับการเขียนเชิงวิชาการหรือการเขียนวิทยานิพนธ์ในหน่วยเรียนต่อไปด้วยนะคะ